ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ใน EP ที่2นะคะ เราจะมาพูดคุยเรื่อง Habibi Rabbit นะคะ น่าจะชื่อกระต่ายน้อยของ Habibi หรือ something เนี่ยแหละ ก็เป็นเรื่องแนวดราม่านิดๆเป็น BL แฟนตาซีแล้วก็ลายเส้นน่ารักนะคะแล้วว่าลายเส้นเรื่องนี้น่ารักมากนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของเจ้าชายลูกครึ่งกระต่ายนะคะ ชื่อว่านึงโซ ที่ต้องไปตามหากระต่ายพันธุ์พิเศษนะคะ ที่ชื่อว่าที่เรียกกันว่ากระต่ายจันทรานะคะ แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาได้ไปพบกับฮารุหรือนายเอกนะคะ แบบว่าเขาเนี่ยจะต้องแปลงร่างเจ้าชายนึงโซเนี่ยจะต้องแปลงร่างเป็นกระต่าย แล้วก็ไปเป็นกระต่ายอยู่บ้านเดียวกับฮารุนะคะ ก็จะให้มาลุ้นกันนะคะว่าภารกิจตามหากระต่ายจันทราเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วก็ช่วงที่ตามหากระต่ายจันทราเนี่ยจะเกิดความรักความโรแมนติกอะไรระหว่างสองคนนี้นะคะน่าติดตามแค่ไหนก็ไปรุ้นกันค่ะ ส่วนเรื่องที่เราสนใจในเรื่องเนี้ยเราสนใจเรื่องคำศัพท์อ่าถ้าเกิดว่าใครได้ฟัง EP ที่แล้วนะคะ ที่เราเอาเรื่องเอาอนิเมะญี่ปุ่นมาเนาะจะรู้ว่าเรามีความรู้ภาษาญี่ปุ่นนิดนึง แล้วทีนี้เราก็เห็นชื่อนายเอกชื่อฮารุนะคะฮารุเนี่ยภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแปลว่าฤดูใบไม้ผลินะคะแต่เราก็เพิ่งรู้ว่าอ้าวฮารุนี่ก็เป็นภาษาเกาหลีด้วยเหมือนกันนะคะ ที่แปลว่าวันเดียวนะคะ ซึ่งแบบว่าน่าจะเป็นแบบความธรรมชาติ เหมือนให้ชื่อเป็นแบบเหมือนคนญี่ปุ่นจะชื่ออะไรชื่อต้นไม้ชื่อหมู่บ้านอะไรเงี้ย ประเด็นที่สองเลยเนี่ยก็คือเจ้าของก็คือชื่อเรื่องมันชื่อว่ากระต่ายน้อยของฮาบีบีใช่ไหมคะก็คือพระเอกนายเอกเนี่ยเป็นกระต่ายที่เลี้ยงโดยเจ้าของที่ชื่อฮาบีบีซึ่งความน่าสนใจมันคืออย่างนี้ฮาบีบีมันเป็นภาษาอาหรับทุกคน มันเป็นภาษาอาหรับที่แปลว่าที่รักซึ่งเราลองไปเสิร์ชดูนะว่าแบบฮาบีบีในภาษาเกาหลีแปลว่าอะไร ก็ยังไม่ได้มียังหาไม่เจอนะคะว่าแบบว่ามีที่มายังไงอะไรอย่างนี้ แต่ว่าฮาบีบีเป็นภาษาอาหรับเนี่ย อันเนี้ยชัดมากแน่นอน แล้วถามว่าเรารู้ได้ยังไงว่าฮาบีบีเป็นภาษาอาหรับ คือต้องเท้าความก่อนว่าเออสมัยสมัยวัยรุ่นของเรานะคะเมื่อก่อนเด็กๆเนี่ยเราก็เคยอ่านนิยายจากช่องทาง Read Alike นะคะ โดยนักเขียนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่มีพื้นหลังเป็นประเทศอาหรับ แล้วก็พระเอกเนี่ยเป็นคนรวยในประเทศอาหรับนะคะแล้วนางเอกเนี่ยก็คือเป็นคนไทยแล้วสองคนเนี้ยเขาสื่อสารกันเป็นภาษาอังกฤษแล้วทีนี้มันจะมีจังหวะที่พระเอกเนี่ยหลอกให้นางเอกเรียกแบบชื่อคุณเรียกยากจังชื่อผมถ้ามันเรียกยากมากก็ให้เรียกผมว่าฮาบิบีแต่นางเอกก็ไม่รู้ว่าฮาบิบีแปลว่าอะไรโดนหลอกให้เรียกคำว่าที่รักนะคะถ้าเกิดว่าสนใจเรื่องนี้นะพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยถ้าอยากทราบว่าเรื่องนี้นะคะขอโทษค่ะถ้าอยากให้เราอธิบายเรื่องนี้หมายถึงว่ามีเอาท็อปิกเรื่องเนี้ยมาพูดคุยก็คอมเมนต์กันได้เลยแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าไอเรื่องที่เราพูดเมื่อกี้ไม่ใช่เรื่องบอยเลิฟนะเป็นคู่ชายหญิงนะแต่เราว่าพล็อตเรื่องเนี้ยก็น่าสนใจไม่แพ้กัน ส่วนเรื่องของความแฟนตาซีนะคะนอกจากเรื่องภาษาเนี่ยก็คือแบบว่าโลกของมนุษย์โลกของสัตว์ครึ่งคนครึ่งสัตว์แปลงร่างอะไรเงี้ยเราว่าแบบมันก็เป็นเรื่องที่แบบพบบ่อยในมังฮวาเกาหลีเนาะแล้วนายเอกเขาชื่อฮารุใช่ไหมแอดก็เคยดูเขาเรียกนะเหมือนเคยดูบอยเลิฟเนี่ยบอยเลิฟวิดีโอเนี่ยเป็นคู่นายเอกชื่อฮารุเหมือนกันแต่พระเอกชื่อโยฮันฮารุนะคะซึ่งแอดจะมาชวนพูดคุยกันใน EP หน้านะคะก่อนจากกันเนี่ยแอดก็อยากจะฝากให้ไปติด
ตามอ่านอนิเมะถูกลิขสิทธิ์ได้ที่เลซินนะคะ ซึ่งจะแปะไว้ข้างล่างนะคะเออส่วนสำหรับแอดแปะไว้ข้างล่างนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครอ่านแล้วไปอ่านมังงะจบแล้วเนี่ย คือเรื่องมังงะเรื่องนี้มันจบแล้วนะคะ ถ้าเกิดอ่านแล้วจบแล้วสนุกหรือรู้สึกยังไงก็มาพูดคอมเมนต์กันได้ข้างล่างนะคะสำหรับแอดนะคะแอดก็ยังอ่านไม่จบนะคะ แต่ว่าแอดก็ชอบนะแนวดราม่าแนวน่ารักอะไรเงี้ยแอดรู้จักเรื่องเนี้ยมาจากสปอยช่องสปอยเหมือนกันก็ดูสักพักฟังครั้งแรกแบบ เรียกว่าฮาบีบีแอดก็เฮ้ยเดี๋ยวนะคือฮารุเคยได้ยินเพราะว่าไอ้คู่โยฮันฮารุเคยได้ยินเหมือนกันว่าโอเคภาษาเกาหลีคนเกาหลีชื่อฮารุแต่แบบเฮ้ยคำว่าฮาบีบีก็มีด้วยเหรอเราก็เลยสนใจเรื่องนี้แล้วก็ดูพล็อตต่อเรื่องมันก็สนุกแหละนะ ก็วันนี้ก็มาเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย